ปลากัดแล้วครับปลากัดแล้วนะเช็คสัตว์อู้นี่ไงชนอู้นี่ไงชนชนใหญ่ครับชนใหญ่โอ้โหมุดโอ้ยมานี่ไงชนใหญ่ครับโอ้โหเขียซิ่งใต้น้ำรายการตัวเป็นโลนี่โอ้โหเป็นไงครับหลังจากห่างหายไปนานครับช่อนใหญ่มาแล้วตัวเป็นโลครับผมเขียดซิ่งตา